นิเทศ11ว่าด้วยผู้ดับตัณหาปุถุชนคือผู้ยึดถือเต็มที่ภิกขุทั้งหลายปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้าไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้เห็นหมู่สัพพบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัพพบุรุษไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัพพบุรุษย่อมเข้าใจดินน้ำไฟลมโดยความเป็นดินน้ำไฟลมเมื่อเข้าใจดินน้ำไฟลมโดยความเป็นดินน้ำไฟลมแล้วย่อมหมายมั่นดินน้ำไฟลมย่อมหมายมั่นในดินน้ำไฟลมย่อมหมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลมย่อมหมายมั่นว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้เขาย่อมเพลิดเพลินยิ่งต่อดินน้ำไฟลมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่าดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นยังไม่ได้รู้รอบดังนี้แลพระเสขะคือผู้กำลังจะไม่ยึดถือภิกขุทั้งหลายภิกขุใดแม้ยังเป็นพระเสขะยังไม่บรรลุถึงอรหัตตมรรคยังปรารถนานิพพานอันเป็นที่เกษมจากโยคะไม่มีอื่นยิ่งกว่าอยู่ภิกขุแม้นั้นย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลมโดยความเป็นดินน้ำไฟลมเมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลมโดยสักแต่ว่าเป็นดินน้ำไฟลมแล้วเป็นผู้จะไม่หมายมั่นซึ่งดินน้ำไฟลมจะไม่หมายมั่นในดินน้ำไฟลมจะไม่หมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลมจะไม่หมายมั่นว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้จึงเป็นผู้ไม่มีปกติเพลิดเพลินยิ่งซึ่งดินน้ำไฟลมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่าดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่ภิกขุผู้เสขะนั้นจะต้องได้รู้รอบดังนี้แลปุถุชนคือผู้ที่ยังไม่รู้จักนิพพานภิกขุทั้งหลายปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้าไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้เห็นหมู่สัพพบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัพพบุรุษไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัพพบุรุษย่อมเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพานเมื่อเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมหมายมั่นซึ่งนิพพานย่อมหมายมั่นในนิพพานย่อมหมายมั่นโดยความเป็นนิพพานย่อมหมายมั่นว่านิพพานเป็นของเราดังนี้เขาย่อมเพลิดเพลินยิ่งต่อนิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นยังไม่ได้รู้รอบดังนี้แลพระเสขะคือผู้ที่กำลังจะรู้จักนิพพานภิกขุทั้งหลายภิกขุใดแม้ยังเป็นพระเสขะยังไม่บรรลุถึงอรหัตตมรรคยังปรารถนาพระนิพพานอันเป็นที่เกษมจากโยคะไม่มีอื่นยิ่งกว่าอยู่ภิกขุแม้นั้นย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานเมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยสักแต่ว่าเป็นนิพพานแล้วย่อมเป็นผู้จะไม่หมายมั่นซึ่งนิพพานจะไม่หมายมั่นในนิพพานจะไม่หมายมั่นโดยความเป็นนิพพานจะไม่หมายมั่นว่านิพพานเป็นของเราดังนี้จึงเป็นผู้ไม่มีปกติเพลิดเพลินยิ่งซึ่งนิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่ภิกขุผู้เสขะนั้นจะต้องได้รู้รอบดังนี้แลพระอเสขะคือผู้ที่หมดความยึดถือในทุกสิ่งภิกขุทั้งหลายภิกขุใดเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้วมีภาระอันปลงลงแล้วมีประโยชน์ของตนอันตามบรรลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นไปหมดแล้วเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบภิกขุแม้นั้นก็ย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลมโดยความเป็นดินน้ำไฟลมเมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งดินน้ำไฟลมโดยสักแต่ว่าเป็นดินน้ำไฟลมแล้วย่อมไม่เป็นผู้มั่นหมายซึ่งดินน้ำไฟลมไม่หมายมั่นในดินน้ำไฟลมไม่หมายมั่นโดยความเป็นดินน้ำไฟลมไม่หมายมั่นว่า
ดินน้ำไฟลมเป็นของเราดังนี้จึงไม่เป็นผู้เพลิดเพลินยิ่งซึ่งดินน้ำไฟลมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่าดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่ภิกขุผู้อรหันต์ขีณาสพนั้นได้รู้รอบแล้วดังนี้แลพระอเสขะคือผู้ที่ไม่ยึดถือแม้ในนิพพานภิกขุทั้งหลายภิกขุใดเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้วมีภาระอันปลงลงแล้วมีประโยชน์ของตนอันตามบรรลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้วเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบภิกขุแม้นั้นก็ย่อมรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานเมื่อรู้ชัดแจ้งซึ่งนิพพานโดยสักแต่ว่าเป็นนิพพานแล้วย่อมไม่เป็นผู้หมายมั่นซึ่งนิพพานไม่หมายมั่นในนิพพานไม่หมายมั่นโดยความเป็นนิพพานไม่หมายมั่นว่านิพพานเป็นของเราดังนี้จึงไม่เป็นผู้เพลิดเพลินซึ่งนิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเราขอตอบว่าเพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่ภิกขุผู้อรหันต์ขีณาสพนั้นได้รู้รอบแล้วดังนี้แลไตรสิกขาของพระอเสขะภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรม3ประการย่อมเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีโยคะเขมธรรมถึงที่สุดมีพรหมจรรย์ถึงที่สุดจบกิจถึงที่สุดเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกอบด้วยธรรม3ประการอย่างไรเล่าประกอบด้วยธรรม3ประการคือประกอบด้วยศีลขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยสมาธิขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยปัญญาขันธ์อันเป็นอเสขะภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรม3ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุดมีโยคะเขมธรรมถึงที่สุดมีพรหมจรรย์ถึงที่สุดจบกิจถึงที่สุดเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายธรรมขันธ์ของพระอเสขะภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรม5ประการย่อมเป็นอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณีโยและเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าประกอบด้วยธรรม5ประการอย่างไรเล่าประกอบด้วยธรรม5ประการคือประกอบด้วยศีลขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยสมาธิขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยปัญญาขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยวิมุตติขันธ์อันเป็นอเสขะประกอบด้วยวิมุตติญาณทัสสนขันธ์อันเป็นอเสขะภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณีโยและเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าสัมมัตตะ10ของพระอเสขะภิกขุทั้งหลายธรรมอันเป็นอเสขะ10อย่างเหล่านี้มีอยู่10อย่างอย่างไรเล่า10อย่างคือสัมมาทิฏฐิอันเป็นอเสขะสัมมาสังกัปปะอันเป็นอเสขะสัมมาวาจาอันเป็นอเสขะสัมมากัมมันตะอันเป็นอเสขะสัมมาอาชีวะอันเป็นอเสขะสัมมาวายามะอันเป็นอเสขะสัมมาสติอันเป็นอเสขะสัมมาสมาธิอันเป็นอเสขะสัมมาญาณะอันเป็นอเสขะสัมมาวิมุตติอันเป็นอเสขะภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลธรรมอันเป็นอเสขะ10อย่างองค์แห่งความเป็นพระเสขะและพระอเสขะภิกขุทั้งหลายในบริขารแห่งอริยสัมมาสมาธินั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นองค์นำหน้าภิกขุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้าอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายเมื่อมีสัมมาทิฏฐิอยู่สัมมาสังกัปปะย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาสังกัปปะอยู่สัมมาวาจาย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาวาจาอยู่สัมมากัมมันตะย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมากัมมันตะอยู่สัมมาอาชีวะย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาอาชีวะอยู่สัมมาวายามะย่อมมีเพียงพอ
เมื่อมีสัมมาวายามะอยู่สัมมาสติย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาสติอยู่สัมมาสมาธิย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาสมาธิอยู่สัมมาญาณะย่อมมีเพียงพอเมื่อมีสัมมาญาณะอยู่สัมมาวิมุตติย่อมมีเพียงพอภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุนี้แลภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์ทั้ง8ชื่อว่าเป็นพระเสขะและผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์ทั้ง10ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์แลนิเทศแห่งไตรสิกขาเพื่อเปรียบเทียบภิกขุทั้งหลายสิกขา3อย่างเหล่านี้มีอยู่3อย่างไรเล่า3อย่างคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกขสังวรสมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้ว่าเป็นโทษเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิศีลสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้สงัดจากกามทั้งหลายสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิจิตตสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิปัญญาสิกขาภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขา3อย่างนิเทศแห่งไตรสิกขาอีกนัยยะหนึ่งภิกขุทั้งหลายสิกขา3อย่างเหล่านี้มีอยู่3อย่างไรเล่า3อย่างคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกขสังวรสมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้ว่าเป็นโทษเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิศีลสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้สงัดจากกามทั้งหลายสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า
เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิจิตตสิกขาภิกขุทั้งหลายอธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิปัญญาสิกขาภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขา3อย่างพึงเป็นผู้มีความเพียรมีกำลังมีความตั้งมั่นมีความเพ่งมีสติสำรวมอินทรีย์ประพฤติอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาเถิดพึงแผ่จิตครอบงำทิศทั้งปวงด้วยสมาธิอันหาประมาณมิได้เช่นเดียวกันทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้งข้างหลังข้างหน้าเช่นเดียวกันทั้งเบื้องต่ำเบื้องสูงทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำเช่นเดียวกันทั้งกลางวันกลางคืนทั้งกลางคืนกลางวันนั่นท่านกล่าวว่าเป็นเสขปฏิปทาหรือการประพฤติธรรมหมดจดด้วยดีนั่นท่านกล่าวว่าเป็นผู้รู้พร้อมในโลกมีปัญญาถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติวิโมกข์แห่งจิตย่อมมีแก่บุคคลนั้นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหาเพราะความดับสนิทแห่งวิญญาณเหมือนความดับสนิทแห่งไฟฉะนั้นเปรียบเทียบพระเสขะและอเสขะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำอันพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเสขะเสขะดังนี้มีอยู่บุคคลชื่อว่าเสขะด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรพระเจ้าข้าภิกขุบุคคลที่ศึกษานั่นแหละชื่อว่าเสขะศึกษาอะไรกันเล่าศึกษาทั้งอธิศีลทั้งอธิจิตทั้งอธิปัญญาภิกขุเพราะเขาศึกษาเขาจึงชื่อว่าเสขะดังนี้เมื่อเสขะบุคคลแล่นไปตามหนทางอันตรงศึกษาอยู่ขยญาณย่อมเกิดขึ้นก่อนต่อแต่นั้นจึงเกิดอรหัตตผลญาณตามลำดับต่อจากนั้นญาณในความสิ้นแห่งภวสัญโยชน์ย่อมเกิดแก่ท่านผู้หลุดพ้นด้วยอรหัตตผลญาณแล้วเป็นผู้คงที่อยู่ว่าวิมุตติของเราไม่กลับกำเริบดังนี้ภิกขุทั้งหลายสิกขาบท150สิกขานี้ย่อมมาสู่อุทเทศทุกกึ่งแห่งเดือนตามลำดับอันกุลบุตรผู้ปรารถนาประโยชน์พากันศึกษาอยู่ในสิกขาบทเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายสิกขา3อย่างเหล่านี้มีอยู่อันเป็นที่ประชุมลงของสิกขาบททั้งปวงนั้นสิกขา3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่าคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขา3อย่างอันเป็นที่ประชุมลงแห่งสิกขาบททั้งปวงนั้นภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทำพอประมาณในสมาธิทำพอประมาณในปัญญาเธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างและต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตรธรรมจักเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อยและการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ส่วนสิกขาบทเหล่าใดที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์3เป็นโสดาบันเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์3เป็นผู้สัตตคัตตุปรมะยังต้องท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีก7ครั้งเป็นอย่างมาก
แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญโยชน์3เป็นผู้โกลังโกละจักต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุล2 หรือ 3 ครั้งแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์3เป็นผู้เอกพีชีคือจักเกิดในภพแห่งมนุษย์หนเดียวเท่านั้นแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทำพอประมาณในสมาธิทำพอประมาณในปัญญาเธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างและต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจักเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อยและการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ส่วนสิกขาบทเหล่าใดที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์3และเพราะความที่ราคะโทสะโมหะก็เบาบางน้อยลงเป็นสกทาคามียังจะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้นแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทำให้บริบูรณ์ในสมาธิทำพอประมาณในปัญญาเธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างและต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจักเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อยและการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ส่วนสิกขาบทเหล่าใดที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้อุบัติขึ้นในทันทีมีการปรินิพพานในภพนั้นๆไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอุทธังโสโตอกนิทธคามีภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นสสังขาระปรินิพพายีภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอสังขาระปรินิพพายีภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอุปหัจจะปรินิพพายีภิกขุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอันตราปรินิพพายีภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทำให้บริบูรณ์ในสมาธิทำให้บริบูรณ์ในปัญญาเธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างและต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจักเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อยและการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ส่วนสิกขาบทเหล่าใดที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ภิกขุทั้งหลายผู้กระทำเพียงบางส่วนย่อมทำให้สำเร็จได้บางส่วนผู้กระทำให้บริบูรณ์ก็ย่อมทำให้สำเร็จได้บริบูรณ์ดังนั้นเราจึงกล่าวว่าสิกขาบททั้งหลายย่อมไม่เป็นหมันเลยดังนี้แล